หวัดดีจ้าอยู่บนรถวันนี้เราจะไปทะเลกันทะเลที่ลพบุรีแต่ไม่ใช่ทะเลชุบสอนนะคะวันนี้เราจะไปไหนกันจ้าแม่ร้านชิมะปิ้งย่างทะเลเผาค่ะเย้ไปกันเลไปกันยที่ร้านนี้เขาก็มีน้ำจิ้มของสูตรด้วยกันนะสีเขียวกับสีแดงเรามาชิมน้ำจิ้มกันกับกุ้งตัวโตๆแน่นๆเลยน้ำจิ้มคือดีมากแซ่บมากไม่เผ็ดเกินอร่อย
เราก็หิวกันมากๆแล้วคุ้มไหม คุ้มมากค่ะเพียงแค่555 บาทราคาขำๆแต่ว่าคุณภาพอาหารที่นี่ไม่ขำเพราะว่าชิมะเขายกทะเลมาไว้ที่ลพบุรีแล้วก็อย่าลืมมากันได้นะที่ชิมะเส้นเป่าที่ลพบุรีสดมากสำหรับวันนี้กันกับเจี๊ยบก็ต้องลากันไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วบายบายค่ะทุกคน隣の海藻は青く見えるさ陸に行くのは大きな間違い周りを見てごらんこの海の底なんて素敵な世界だこれ以上何を望む素晴らしい Under the sea ダーリン私の言うこと信じてあっちじゃ働くだけ朝から晩までこっちじゃずっと遊んでラッキー Under the sea